สวัสดีครับวันนี้เป็นวันพุธที่30เดือนมีนาคมพศ2565เวลา13 นาฬิกานะครับคลิปนี้จะเป็นตัวอย่างการใช้งานสัญญาณ KF Max Deep Follow Trend นะครับเป็นสัญญาณจากค่า correlation และค่า CCFD จาก week และ day นะครับเรามาดูตัวอย่างนี้คู่นี้เป็นคู่เงิน G UJ นะครับ UJ เรามาดูนะครับว่าเราดูอย่างไรนะครับอันนี้คือสัญญาณของแนวโน้มในระดับ day นะครับ UJ Cell นะฮะแนวโน้มในระดับ week มันไม่มีคำว่า UJ Cell นะฮะไม่มีนะฮะแนวโน้มในระดับ week นะครับส่วนแนวโน้มในระดับ4ชั่วโมงตระกูลของ AJ มันเซลล์นะฮะมาดูชุดการเคลื่อนที่ณปัจจุบันในระดับ week นะฮะตอนนี้ UJ ขึ้นเซลล์นะฮะคือโมเมนตัมนะครับโมเมนตัมแล้วโมเมนตัมณปัจจุบันใน4ชั่วโมงมันคือบ่ายมันหมายความว่ายังไงนะฮะคือเทรนเนี่ยมันคือแนวโน้มมันคือลงนะฮะลงในดีนะในวีคไม่มีนะฮะส่วนแนวโน้มในวีคคือลงแต่ไม่ใช่แนวโน้มโมเมนตัมในวีคลงแต่โมเมนตัมใน4ชั่วโมงบ่ายเนี่ยครับก็คือการเคลื่อนที่ณปัจจุบันคือเขาบ่ายนั่นแหละครับคือเขาเดินทางขึ้นนั่นแหละครับก็คือเดินทางขึ้นก็คือเขาเรียกว่าอะไรดีย่อบายเด้งอันนี้คือเด้งเซลล์นะฮะภาษาอังกฤษเรียกว่า pullback นะฮะ pullback สิ่งที่เราเห็นบนภาพเนี่ยต่างๆมีอะไรบ้างเดี๋ยวขออนุญาตลบทั้งหมดนี้ก่อนนะครับสิ่งที่เราเห็นในภาพต่างๆนี้อันนี้คือแนว drop base rally drop base rally นะครับแล้วราคาก็ได้ทำลายตอนแรกครับเป็นแนว demand นะครับ demand แล้วราคาก็ได้ทำลายลงมานะครับทำลายลงมาดังนั้นตรงเนี้ยเราพูดภาษาไทยเราก็เรียกว่าเป็นแนวรับเดิมนะฮะแล้วเขาก็ทำลายลงมาตอนที่เขาขึ้นไปทดสอบเนี่ยเขาก็เรียกว่าขึ้นไปทดสอบแนวต้านนั่นเองคือการสลับสับเปลี่ยนจากแนวรับเมื่อตอนแรกเคยเป็นแนวรับแต่พอมันทะลุลงมาอย่างนี้ได้มันกลับไปทดสอบแบบนี้เขาเรียกว่ามันไปทดสอบจุดนั้นนะฮะก็กลายเป็นแนวต้านแทนนั่นเองนะครับกลายเป็นแนวต้านแทนนั่นเองอาจจะเรียกว่า FTB ก็ได้ First Time Back ก็ได้ครับผมส่วนเเห็นความสัมพันธ์กันได้ยังฮะโมเมนตัมเนี่ยคือเขาเดินขึ้นแต่เดินขึ้นไปหาแนวโน้มนะฮะแนวโน้มมันลงโอเคไหมดังนั้นหน้าที่ของเราคือหาแนวต้านว่าเขาจะหยุดอยู่ตรงไหนแล้วเราจะเซลล์ตามแนวโน้มนั่นเองนะฮะซึ่งจากในรูปภาพที่ทำให้ดูเนี่ยทุกท่านจะมีแนวต้านที่ผมให้มาสำเร็จรูป1ก็คือสีแดง2เส้นนี้แล้วก็เส้นสีชมพู1 2 3ละ3เส้นละแนวต้านอีกอันนึงก็คือ moving average สีแดงซึ่ง moving average สีแดงตอนนี้มันตรงกับเส้นแนวโค้งสีเทาพอดีซึ่งมันตรงกับค่าฟิโบนัชชี 38.2 นะฮะแล้วถ้าเกิดเป็นเส้นสีแดงแนวต้านตรงนี้มันจะตรงกับฟิโบนัชชี 50 นะครับแล้วถ้าเป็นโซนอันนี้มันมี drop brace drop นะครับมันจะตรงกับฟิโบนัชชี 61.8 ดังนั้น3จุดเนี่ยเป็นจุดที่ควรติดตามเฝ้าระวังหรือวาง pending order เข้าได้เลยอาจจะเข้าตอนนี้1ไม้ก็ได้นะครับแต่ตัววัดโมเมนตัมตัววัดรอบโมเมนตัมใน M15 มันยังไม่ถึง 68D นะฮะยังไม่ถึง 68D ดังนั้นเราก็ยังไม่เข้าเราถือว่าเราเฝ้าระวังก่อนแต่มี3จุดนี่แหละครับคือแนวต้านนะครับคนที่ยังไม่รู้เรื่องของฟิโบนัชชีนะครับฟิโบนัชชีเรโชมันเป็นโกลเด้นเรโชมันเป็นตัวเลขทองคำโกลเด้นเรโชนะฮะโกลเด้นเรโชของเขาคือสมมุติว่าราคามีเทรนนะครับมันก็จะมีตัวเลขที่สำคัญอยู่ประมาณ2จุดนะฮะ2จุดใหญ่ก็คือ 61.8 และ 50% เนี่ยมันจะเป็นตัวเลขที่ราคาเมื่อมาถึงแล้วถ้ามีเทรนและกลับมาทดสอบมันก็จะกลับไปตามเทรน
เดิมเสมอเขาเลยเรียกตัวเลขนั้นว่า golden ratio หรือตัวเลขทองคำนะครับส่วนตัวเลขทองคำเนี่ยเราจะใช้มาซับพอร์ตกับอย่างเงี้ยครับถ้ามันมาสอดคล้องกับแนวต้านอื่นๆอันนี้ก็คือเป็นซัพพลายชนิด rally base rally ครับมันก็เป็นกล่องเบสแล้วก็เป็นแนวต้านในแนวนอนด้วยอย่างเงี้ยแสดงว่าตรงเนี้ยมันแข็งแสดงว่าตรงเนี้ยแข็งนะครับแล้วไอตัว 50เนี่ยมันสัมผัสกับอะไรบ้างเราก็ลองมาดูซ้ายมือมันสัมผัสกับอะไรบ้างมันสัมผัสกับกล่องแดงนี้ไอเส้นโค้งแดงนี้แล้วก็มีแนวต้านนี้นะครับดังนั้น2จุดเนี่ยก็เป็น2จุดที่ถือว่าแข็งซึ่งมันตรงกับแนวต้านอื่นๆด้วยนะครับแล้วถ้าราคามาถึงโซนนั้นๆแล้วตัววัดรอบฟิโบนัชชีตัววัดรอบเทรดเดอร์ไดนามิกอินเด็กซ์สโตตอนนี้เขามารอละเห็นไหมเราอันนี้มันเป็นการแจ้งเตือนเพราะสโตมันจะมาไวกว่านะฮะสโตเขามารอแล้วนะครับแล้วก็เราก็ควรที่จะรอถ้าเราคนจะนั่งเฝ้าจะเข้าปลายเข็มปลายไส้มันก็ต้องนั่งเฝ้านะครับนั่งเฝ้ากันไปเนาะส่วนถ้าคนไม่มีเวลาท่านก็สามารถที่จะวาง pending order นะฮะวาง pending order อย่างตอนนี้เข้ามาถึง 38.2 ท่านก็อาจจะเซลล์ได้1ไม้นะฮะอย่างเช่นท่านจะเทรด 0.05 ท่านอาจจะออกไปก่อน 0.01 นะครับแล้วมาวางตรงเนี้ย 0.02 มาวางตรงนี้อีก 0.02 มันได้กี่ไม้ก็ได้ไปตามนั้นนะครับผมโอเคไหมครับอันนี้เป็นหลักการวิเคราะห์แต่ถ้าเราไม่เอาฟิโบเรามองออกฟิโบออกไปเลยนะฮะเรามองฟิโบออกไปเลยเพราะเรามีชุดสำเร็จรูปให้ทุกท่านแล้วนั่นเองนะฮะเดี๋ยวจะลองเอาเส้นฟิโบออกไปก่อนเนาะสำหรับคนที่ไม่มีความรู้นะครับ1ก็คือเมื่อกี้เข้ามาแตะแดงเนี่ยคือเป็นจุด pending 1ของเราละ pending 2นี่นะฮะแล้วถ้าใครวาดแนวรับแนวต้านด้านบนเป็นนะครับก็จะมี pending 3นี้นะฮะหรือจะเอาไว้ตรงเส้นสีชมพูนี้ก็ได้อันนี้คือแนวต้านแนวนอนที่เราสามารถวาดเองได้นะครับเนี่ยครับก็จะมีจุดเข้าให้ท่านอยู่1 2 3แล้วก็สังเกตตัวหมดรอบตัวนี้นะครับเดี๋ยวเราไปดูที่ M5 กันนะครับไปดูที่ M5 เราไปออกแบบระบบกันง่ายๆอย่างเงี้ยแหละครับ M5 นะครับเราจะเห็นว่าเขามาติดแนวต้านนี้นะครับแนวต้านนี้เนาะแล้วก็อันนี้ก็ขึ้นมาละอันนี้ก็ขึ้นมาละแต่น่ะถ้าเกิด Divergence หน่อยจะดีนะครับถ้าเกิด Divergence หน่อยจะดีวิธีการท่านไปที่ M15 ก่อนนะครับเดี๋ยวกดผิดช่องนะครับ M15 ท่านเอาเส้นลายแนวนอนนี้นะครับเอามาลากทิ้งไว้ก่อนลากทิ้งไว้ก่อนเราจะเห็นอยู่4จุดเราลองไปดู M5 นะครับ M5 นั้นนะครับจุดที่1ก็คือจุดนี้จุดที่2ก็คือจุดนี้จุดที่3ก็คือแนวต้านสีม่วงนี่นะฮะเขาเรียกว่าแนวซับไพลนะครับแนวซับไพลจุดที่4ก็คือจุดแนวต้านนี้เองนะครับเห็นไหมครับเราก็จะมีจุดให้รอเข้านะฮะจุดให้รอเข้าหลากหลายแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นจากที่บอกนะครับใน M15 อาจจะออกได้ก่อน1ไม้แรกนั่นเองครับสวัสดีครับตัวอย่างการวิเคราะห์และการใช้งานสัญญาณเทรดนะครับ